ส่วนคอนโดทั้ง2โครงการที่เราจะมาดูกันในวันนี้เนี่ยเขาอยู่บริเวณ MRT ภาษีเจริญนะแล้วก็ทั้ง2โครงการนี้เนี่ยยังมีขนาดเท่ากันที่ประมาณ 2,000 ยูนิตด้วยกับโครงการเดอะพาร์คแลนด์เพชรเกษม56และสุภาลัยเวอร์เรนด้าภาษีเจริญทุกคนรีวิววันนี้ทุกคนเราพาทุกคนมาดู2โครงการยักษ์ใหญ่ติด MRT ภาษีเจริญกันซึ่ง2โครงการนี้เนี่ยเขามีจุดเด่นในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ที่เหมือนกันเลยก็คือว่าติดตลาดและก็ติดกับห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่รวมถึงเดินทางสะดวกด้วย MRT ภาษีเจริญด้วยแล้วก็ทั้ง2โครงการนี้เนี่ยยังมีขนาดเท่ากันที่ประมาณ 2,000 ยูนิตด้วยกับโครงการเดอะพาร์คแลนด์เพชรเกษม56และสุภาลัยเวอร์เรนด้าภาษีเจริญทุกคนโดยก่อนที่จะไปดูตัวรายละเอียดโครงการแล้วก็ดูแปลนห้องเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะก่อนอื่นทุกคนเราไปดูเรื่องของทำเลกันก่อนเลยสั้นๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าทำเล MRT บนถนนเพชรเกษมเนี่ยเราเคยทำคลิปโลเคชั่นบางแคไปแล้วเนาะพี่พีชเนี่ยเคยพาทุกคนไปสำรวจย่านนี้แบบทะลุปุโป่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วสามารถหาดูคลิปได้ในช่องของเราเลยโลเคชั่นบางแคทุกคนส่วนคอนโดทั้ง2โครงการที่เราจะมาดูกันในวันนี้เนี่ยเขาอยู่บริเวณ MRT ภาษีเจริญนะซึ่งข้อดีของทำเลที่ทั้ง2โครงการนี้มีเหมือนกันอย่างที่บอกเลยก็คือการเดินทางสะดวกแน่นอนเพราะว่าตัว MRT ภาษีเจริญเนี่ยเป็น MRT สายสีน้ำเงินซึ่งสามารถนั่งวนเป็นลูปได้แล้วก็มีจุด interchange ค่อนข้างเยอะเลยไม่ว่าจะเป็น interchange กับตัวรถไฟฟ้าสายสีลมที่สถานีบางหว่า interchange กับตัวรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินที่วนเป็นลูปที่สถานีท่าพระ interchange กับรถไฟฟ้าสายสุขุมวิทที่อโศก interchange กับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองสำโรงลาดพร้าวที่สถานีลาดพร้าวรวมถึงยัง interchange กับBTS หมอชิตและก็ interchange กับตัวสถานีกลางบางซื่อด้วยเยอะมากเรียกได้ว่าเดินทางด้วยรถรางเรือเนี่ยครบเลยซึ่งเราเคยทำคลิปวิเคราะห์ MRT สายสีนี้ไว้ในช่องของเราเหมือนกันก็หาดูกันได้ต่อไปเรื่องความอุดมสมบูรณ์ทุกคนตรงนี้เนี่ยก็เป็นจุดเด่นของทั้ง2โครงการเช่นเดียวกันเนื่องจากว่าบริเวณ MRT ภาษีเจริญเนี่ยเขามีห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่อย่างห้างซีคอนบางแคตั้งอยู่รวมถึงฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็มีตลาดชื่อว่าตลาดเสนีฟู้ดด้วยซึ่งเป็นตลาดที่ขายอาหารและก็มีการจัดการในการส่งอาหาร Delivery เนี่ยค่อนข้างดีเลยก็เดินจากตัวโครงการออกมาไม่กี่นาทีก็ถึงแล้วมีทั้งร้านสะดวกซื้อร้านยาต่างๆแทบจะครบทุกอย่างบริเวณหน้าโครงการเลยทุกคนทีนี้ก็จะประมาณนี้สำหรับเรื่องของทำเลนะใครอยากดูแบบเจาะลึกก็สามารถไปดูที่โลเคชั่นหรือว่าดูที่เทปวิเคราะห์ MRT สายสีน้ำเงินได้ทุกคนเดี๋ยวต่อไปเราไปดูตัวข้อมูลโครงการทั้ง2โครงการกันเลยทีนี้ตัวข้อมูลโครงการนะครับทุกคนเป็นขออนุญาตเปิดข้อมูลดูไปพร้อมๆกับทุกคนเลยทั้งคู่เนี่ยเป็นคอนโดมิเนียมแบบไฮไรส์แน่นอนเนาะสุภาลัยมี1อาคารและก็2ทาวเวอร์ทาวเวอร์ A เนี่ยสูง34ชั้นและก็ทาวเวอร์ B เนี่ยสูง30ชั้นส่วนเดอะพาร์คแลนด์เนี่ยมี3อาคารครับทุกคนสูง32 31และ29ชั้นตามลำดับจำนวนยูนิตของทั้ง2โครงการสุภาลัยจะมี 1,810 ยูนิตส่วนพาร์คแลนด์เนี่ยมี 2,047 ยูนิตครับทุกคนมาพร้อมกับที่จอดรถสุภาลัยมีประมาณ 52% ส่วนพาร์คแลนด์เนี่ยมี 50% ครับยูนิตพักอาศัยนะครับทุกคนสุภาลัยจะเริ่มต้นที่สตูดิโอขนาด28ถึง33ตารางเมตร1 bedroom 35ถึง47.5ตารางเมตรและก็2 bedroom ขนาด58ถึง69.5ตารางเมตรครับส่วนเดอะพาร์คแลนด์จะเป็นสตูดิโอขนาด25ถึง25.50ตารางเมตรมี1 bedroom ขนาด26.50ถึง37.50ตารางเมตรมี2 bedroom 1 bathroom ขนาด48.50ถึง49ตารางเมตรแล้วก็2 bedroom 2 bathroom ขนาด62ตารางเมตรครับส่วนพื้นที่ส่วนกลางของทั้ง2โครงการนะครับทุกคนเขาจะทำมาในสไตล์เดียวกันเลยคือเน้นพื้นที่ส่วนกลางที่มีเนื้อที่ค่อนข้างใหญ่ระดับ 4-5 ไร่เลยแล้วก็เน้นเป็นพื้นที่สีเขียวที่มีการลงต้นไม้ใหญ่มีความร่มรื่นรวมถึงมีประเภทของพื้นที่ส่วนกลางให้เลือกใช้อย่างหลากหลายด้วยนะครับทุกคนคือมันจะสอดคล้องกับจำนวนยูนิตของทั้ง2โครงการที่ค่อนข้างมากด้วยโดยจุดเด่นนะครับของพื้นที่ส่วนกลางของตัวสุภาลัยเวอร์เรนด้าเนี่ยก็คือว่าพื้นที่ส่วนกลางของเขาเนี่ยจะอยู่บนชั้นที่7คือเป็นชั้นเริ่มต้นของตัวส่วนพักอาศัยนะครับโดยจะลากยาวตั้งแต่ทาวเวอร์ A ไปจนถึงทาวเวอร์ B เลยครับทุกคนเปรียบเสมือนเส้นทางธรรมชาติให้ลูกบ้านได้เดินผ่อนคลายด้วยนั่นหมายความว่าไม่ว่าจะเป็นลูกบ้านในทาวเวอร์ A หรือทาวเวอร์ B เนี่ยก็สามารถที่จะเดินลงมาใช้งานพื้นที่ส่วนกลางได้อย่างสะดวกเช่นเดียวกันนะครับรวมถึงยังมีสระว่ายน้ำนะครับความยาวกว่า40เมตรอยู่ด้วยอันนี้เป็นสระว่ายน้ำที่จะว่ายน้ำออกกำลังกายได้อย่างจริงจังเลยและก็ในส่วนชั้น30ของอาคาร B เนี่ยยังมีส่วนกลางชั้นดาดฟ้าเพิ่มเติมด้วยแถมในพื้นราบนะครับทุกคนก็ยังมีพื้นที่สีเขียวอีกกว่า4ไร่ขนาดค่อนข้างใหญ่เลย
เลยครับทุกคนได้ใช้อย่างเหลือเฟือแน่นอนส่วนด้านของพักแลนด์นะครับทุกคนในแง่ของความใหญ่โตอลังการเนี่ย2โครงการนี้เนี่ยกินกันไม่ลงเลยแต่ว่าทางพักแลนด์เนี่ยเขาจะวางพื้นที่ส่วนกลางแทบจะทั้งหมดเนี่ยไว้บริเวณกลางอาคารคือเอาอาคารทั้ง3อาคารเนี่ยล้อมรอบเลยโดยจะกินพื้นที่เป็นสวนเล่นระดับนะครับทุกคนตั้งแต่บริเวณชั้น3ถึงชั้น6จริงๆคือตั้งแต่พื้นราบขึ้นไปถึงชั้น3แล้วก็ถึงชั้น6เลยนะครับทุกคนโดยจะมีตัวเลเวลการ์เด้นเนี่ยเป็นไฮไลท์รวมถึงยังมีสระว่ายน้ำถึง2สระด้วยการแบ่งการใช้งานเป็นแบบฟรีฟอร์มแล้วก็เป็นแบบว่ายจริงจังแยกออกจากกันด้วยนะครับคือต้องบอกแบบนี้นะครับทุกคนเบนจะไม่ได้เบลมว่าโครงการไหนเนี่ยมีส่วนกลางที่ดีกว่ากันเนาะเพราะว่าด้วยขนาดและก็ฟังก์ชันของพื้นที่ส่วนกลางเนี่ยเขาให้มาพอๆกันเลยสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเขาก็มีมาให้พอๆกันอันนี้ขึ้นอยู่กับความสะดวกและก็ความชอบของแต่ละคนเลยว่าชอบส่วนกลางแบบไหนชอบแบบว่ารวมกันอยู่ตรงกลางที่เดียวแบบของพักแลนด์หรือว่าชอบแบบเป็นทางเดินยาวมีหลบมุมตึกกันบ้างมีแนวราบบ้างแบบของสุภาลัยก็อันนี้สามารถเลือกได้เลยครับทีนี้ครับทุกคนมาดูในส่วนของแปลนห้องกันบ้างสำหรับเรื่องของแปลนห้องเนี่ยจากตอนที่เราพูดถึงตัวแฟกชีของตัวโครงการจะสังเกตได้ว่าขนาดโดยรวมตั้งแต่ขนาดเริ่มต้นถึงใหญ่สุดเนี่ยทางสุภาลัยจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าพักแลนด์อยู่นิดหน่อยฉะนั้นแล้วเนี่ยเบนจะขอเลือกเป็นทีละแปลนทีละโครงการแล้วกันนะครับทุกคนโดยขอเริ่มจากตัวเดอะพักแลนด์เพชรเกษม56ก่อนเลยมาดูแปลนกันโดยด้วยความที่เขามี3ตึกเนี่ยซึ่งแต่ละแปลนเนี่ยก็จะกระจายกันอยู่ในทุกๆตึกเลยนะครับทุกคนฉะนั้นเนี่ยขอเริ่มที่ท้ายเล็กสุดก็คือตัวสตูดิโอกันก่อนซึ่งเบนดูจากแปลนทั้ง3ตึกแล้วเนี่ยนะครับโดยส่วนตัวจะเลือกเป็นตึก A ครับโดยจะมีทั้งหมด2ตำแหน่งตามนี้เลยก็คือ 1S2-A09 กับ 1S3-A16 นะครับโดยทั้ง2ตำแหน่งนี้เนี่ยมีความเหมือนกันในเรื่องของความเป็นส่วนตัวโดยทั้ง2ห้องเนี่ยอยู่ในฝั่งที่ตึกเนี่ยไม่ค่อยมีลูกบ้านเดินผ่านด้วยโดยเฉพาะห้อง 1S3A16 เนี่ยไม่ติดเพื่อนบ้านทั้ง2ฝั่งเลยด้วยนะครับทุกคนส่วนเรื่องวิวนะครับทุกคนถ้าเกิดเป็น 1S3-A16 เนี่ยจะเป็นทิศใต้ของโครงการห้องอาจจะร้อนหน่อยแต่ว่าจะไปรับกับวิวรถไฟฟ้าครับทุกคนแนะนำให้เลือกเป็นชั้น10ขึ้นไปคือระยะตึกมันห่างจากตัวรางรถไฟฟ้าพอสมควรแหละแต่ว่าถ้าเกิดอยากให้มันเคลียร์หน่อยก็สักชั้น10ขึ้นไปก็จะค่อนข้างสวยเลยส่วนอีกตำแหน่งหนึ่ง 1S2-A09 นะครับทุกคนเป็นวิวพื้นที่ส่วนกลางก็ถือว่าเป็นวิวที่ค่อนข้างสวยเลยแถมอยู่ทิศเหนือไม่ร้อนแดดด้วยลมพัดเย็นสบายเพราะว่าเวลาลมพัดเข้ามาเนี่ยเขาจะโดนทั้งตึก C แล้วก็ตึก A เนี่ยต้อนลมเข้ามาด้วยทำให้ห้องนี้เนี่ยน่าจะมีลมพัดตลอดเวลาเลยด้วยครับทุกคนจากนั้นครับทุกคนเรามาดูแบบห้อง one bedroom กันบ้างห้อง one bedroom ในโครงการเนี่ยเอาจริงๆมีให้เลือกค่อนข้างเยอะมากเลยทุกคนแล้วก็ค่อนข้างหลากหลายคือมีหลายแปลนมากๆตรงนี้เนี่ยเบนอยากให้ทุกคนมองภาพรวมๆว่าอันดับแรกให้เลือกท้ายของห้องที่ชอบก่อนเนาะโดยห้องเนี่ยเขาก็มีทั้งแบบเป็นหน้ากว้างเป็นแบบห้องปกติเสียงจัตุรัสเป็นครัวเปิดครัวปิดคือมีให้เลือกหลากหลายมากๆเลยจากนั้นเนี่ยเราค่อยมาดูตำแหน่งกันว่าห้องที่เราชอบเนี่ยอยู่ในตำแหน่งไหนโดยหลักๆแล้วนะครับทุกคนจากแผนที่ที่เป็นทำให้เนี่ยมันจะมีอยู่2วิวหลักๆนะคือหันเข้าตัวส่วนกลางกับหันออกด้านนอกทุกคนในตึก A และ C เนี่ยห้องที่หันออกด้านนอกเนี่ยไม่มีปัญหาวิวเคลียร์วิวค่อนข้างโล่งโอเคเลยแต่ว่าตึก B เนี่ยทิศที่หันออกด้านนอกโครงการเนี่ยมันจะไปติดกับโครงการเพื่อนบ้านนิดหน่อยอันนี้ต้องระวังด้วยนะครับสุดท้ายทุกคนมาดูแบบ 2 bedroom ของโครงการนี้กันบ้างเป็นมีมาให้ดูทั้งหมด2ขนาดก็คือขนาดเริ่มต้น 48.5 ตารางเมตรและกระโดดไปท้ายใหญ่สุดเลยคือ 62 ตารางเมตรนะครับทุกคนโดยใจเป็นเองเนี่ยเอียงไปทางแปลนของตึก C ในตำแหน่งนี้เลยครับทุกคนเดี๋ยวเอาห้องเล็กก่อนก็คือ 48.50 ตารางเมตรเนาะตำแหน่ง 2A2-C30 เหตุผลที่เป็นเรื่องห้องนี้เนี่ยเพราะว่าเป็นห้อง 2 bedroom ที่หันออกด้านนอกโครงการในส่วนที่หันไปทางด้านหลังซึ่งจะเป็นพื้นที่แนวราบซะส่วนใหญ่ด้วยแต่ว่าเรื่องทิศเนี่ยเป็นพูดได้ไม่เต็มปากว่าห้องนี้จะไม่ร้อนทุกคนเพราะว่าเป็นห้องที่อยู่ทิศเหนือก็จริงแต่ว่าเขาจะเฉียงไปทางตะวันออกนิดๆแต่ว่าเป็นให้ห้องนี้เนี่ยในเรื่องของวิวจริงๆเพราะว่าวิวเนี่ยค่อนข้างโล่งแล้วก็ private รวมถึงผนังห้องเนี่ยจะมีด้านหนึ่งที่ไม่ติดเพื่อนบ้านด้วยเป็นมองว่าตำแหน่งนี้ค่อนข้างดีเลยส่วนอีก2ตำแหน่งคือ 2B2-C01 กับ 2C2-C14 นะครับทุกคน2ห้องนี้เนี่ยจะหันไปทางพื้นที่ส่วนกลางเช่นเดียวกันแต่ว่าวิวเนี่ยจะแตกต่างกันถ้าเป็นห้อง C01 เนี่ยจะเป็นวิวส่วนกลางซึ่งถ้าเกิดว่าเราหันออกหน้าระเบียงเนี่ยมันจะเห็นส่วนกลางก่อนและด้านซ้ายจะเป็นวิวของตัวรถไฟฟ้าสถานีภาษีเจริญเนาะแต่ว่าถ้าเป็น C14 เนี่ยอันเนี้ยข้อดีของห้องนี้คือไม่ติดเพื่อนบ้านและก็เดินใกล้ลิฟต์กว่าแต่ว่าวิวจะเป็นวิวพื้นที่ส่วนกลางและก็เงยขึ้นมาจะเห็นเป็นซิตี้วิวเห็นไปถึงตัวสาทรด้านในเมืองเลยครับทุกคนก็วิวสวยทั้งคู่แล้วแต่ว่าชอบวิวแบบไหนมากกว่ากันเนาะ
ต่อไปครับทุกคนมาดูตัวสุภาลัยเวอร์เรนด้ากันบ้างลักษณะอาคารเนี่ยถ้าเกิดว่าดูจากรูปที่เป็นทำมาให้เนี่ยจะเห็นว่าอาคารของเขาเนี่ยจะค่อนข้างอยู่ติดกับถนนกว่าพาร์คแลนด์เล็กน้อยฉะนั้นเนี่ยทำให้ตัวทาวเวอร์เอของสุภาลัยเนี่ยเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างดีเลยส่วนทาวเวอร์บีนั้นจะมีระยะที่ปะทะกับพาร์คแลนด์นิดหน่อยทุกคนแนะนำว่าให้ไปเลือกเป็นฝั่งที่หันออกด้านนอกโครงการจะได้วิวค่อนข้างโปร่งกว่านะไม่ได้หมายความว่าทาวเวอร์บีฝั่งหันเข้าพาร์คแลนด์จะไม่โปร่งทุกคนแต่ว่าด้านนอกจะโปร่งกว่าเท่านั้นเองเดี๋ยวเราค่อยๆดูไปทีละส่วนกันเลยนะครับทุกคนเริ่มที่ขนาดห้องเริ่มต้นกันก่อนเลยก็คือขนาดสตูดิโอ28 ถึง 33 ตารางเมตรเนาะแปลนห้องเนี่ยจะเป็นแปลนตอนลึกเลเยอร์คล้ายๆกันหมดเลยนะครับทุกคนห้องเนี่ยจะค่อนข้างกว้างเลยซึ่งเป็นจุดแข็งของทางสุภาลัยเขานะครับและก็ตำแหน่งที่เบนมองว่าน่าสนใจสำหรับใช้สตูดิโอเนี่ยเบนจะวงมาให้2ตำแหน่งตามนี้เลยนะครับซึ่งจะเป็นสตูดิโอขนาด29 ตารางเมตรเนาะอันเนี้ย2ตำแหน่งนี้เนี่ยวิวดีอยู่ทาวเวอร์ A ทั้งคู่เนาะวิวดีตำแหน่งดีทั้งคู่ห้องด้านบนในแปลนเนี่ยผนังจะไม่ติดเพื่อนบ้านด้วยส่วนห้องด้านล่างในแปลนเนี่ยจะไม่มีห้องตรงข้ามทุกคนซึ่งแปลนของเขาจะเป็นแปลนที่เป็นระเบียงขนาดปกติคือระเบียงของสตูดิโอเนี่ยเขาจะมี2 type อันนี้ที่เป็นวงมาให้เนี่ยเป็นขนาดปกติก่อนตามรูปที่แนบมาให้นี้เลยนะครับทุกคนแต่มันก็จะมียูนิตที่เป็นบอกว่าเป็นระเบียงกว้างเนาะตามรูปนี้ด้วยอันนี้เนี่ยจะเป็นขนาด33 ตารางเมตรนะครับทุกคนซึ่งเขาจะไปอยู่ที่ Tower B ทั้งหมดเลยตำแหน่งที่เลือกนะครับจะเป็น4 ห้องตามรูปที่ขึ้นมาให้นี้เลยคือรูปมันค่อนข้างเล็กเนาะมองเห็นหรือเปล่าโดย2ตำแหน่งด้านบนนะครับทุกคนจะเป็นยูนิตที่ห้อง1เนี่ยไม่ติดเพื่อนบ้านด้วยแต่ว่าทั้ง2ห้องเนี่ยใกล้ลิฟต์จริงๆทั้ง4ห้องเนี่ยใกล้ลิฟต์หมดเลยเนาะแล้วก็ระเบียงของห้องฝั่งด้านบนในแปลนเนี่ยจะได้วิวสระแต่ว่าเมื่อออกไปยืนเนี่ยห่างตาเราเนี่ยจะสังเกตเห็นตึกของพาร์คแลนด์เล็กน้อยทุกคนแต่ว่าด้านขวาเนี่ยก็จะได้วิวตัวรถไฟฟ้าแล้วก็สถานีภาษีเจริญด้วยก็ค่อนข้างสวยเหมือนกันไม่ได้ติดวิวพาร์คแลนด์จนอึดอัดทุกคนจริงๆมันห่างพอสมควรเลยส่วนอีก2ห้องทางด้านล่างนะครับทุกคนห้องที่หันออกนอกโครงการเนี่ยก็ด้านนี้เนี่ยจะได้วิวที่ค่อนข้างโล่งเลยแน่นอนว่าจะต้องโล่งกว่า2ห้องด้านบนอยู่แล้วเนาะส่วนเรื่องตำแหน่งระยะเดินผนังไม่ติดเพื่อนบ้านเนี่ยเหมือนกับ2ห้องด้านบนทุกประการครับต่อไปนะครับทุกคน one bedroom ถ้าเลือก Tower A เนี่ยจะเป็นแปลนขนาด35 ตารางเมตรนะคะแต่ละห้องเนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ได้มีความได้เปรียบเสียเปรียบกันมากเนาะให้เน้นไปที่วิวที่ชอบก็พอส่วนใน Tower B เนี่ยจะมีตำแหน่งหนึ่งที่น่าสนใจครับทุกคนก็คือตำแหน่งห้อง one bedroom 35 ตารางเมตรเช่นเดียวกันแต่เป็นอีก type นึงนะเป็น type นี้ครับทุกคนเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูตำแหน่งนี้เนี่ยจะเป็นตำแหน่งห้องที่มีแค่ชั้นละห้องด้วยสำหรับทิศที่หันออกนอกโครงการนะครับซึ่งส่วนตัวแล้วเป็นมองว่าเป็นตำแหน่งที่อาจจะเดินไกลลิฟต์หน่อยแต่ว่าค่อนข้างสวยและก็ค่อนข้างเป็นส่วนตัวเลยส่วนสีเหลืองๆเขียวๆทางด้านซ้ายมือในแปลน Tower B เนี่ยจะเป็น one bedroom 45 ตารางเมตรแล้วก็เป็น one bedroom type ที่ค่อนข้างใหญ่ขึ้นไปนะครับหันออกด้านนอกเหมือนกันแล้วก็ได้วิวสวนด้วยส่วนสีน้ำตาลฝั่งตรงข้ามกับห้อง one bedroom 35สีชมพูที่เป็นวงให้ห้องแรกนะครับจะเป็นวิวสระแล้วก็หันไปรับกับวิวรถไฟฟ้าซึ่งหางตาจะเห็นปาร์คแลนด์หน่อยเหมือนกับห้องสตูดิโอแปลนแรกเนาะก็ถือว่าวิวค่อนข้างดีครับทุกคนอันนี้กระซิบนิดนึงว่าส่วนตัวเนี่ยเบนไม่ค่อยแนะนำให้เลือก one bedroom ที่เป็นแปลนสีเขียวใน Tower B ฝั่งซ้ายมือเนาะเนื่องจากว่ามันจะอยู่ติดกับตัวพาร์คแลนด์ไปนิดนึงแต่ว่าถ้าอยากได้แปลนสีเขียวจริงๆให้มาเลือกทางฝั่ง 3-4 ห้องทางด้านขวาหน่อยชิดแกลนตรงกลาง Tower B มาหน่อยจะค่อนข้างโอเคกว่าครับสุดท้ายนะครับทุกคนเป็นแบบ two bedroom คือเบนดูมาแต่ละตำแหน่งเนี่ยเขาถือว่าวางออกมาได้ค่อนข้างดีเลยแต่ว่าตัดสินใจมาเลือก2ตำแหน่งนี้ใน Tower A ดีกว่าเดี๋ยวขึ้นรูปเลยครับโดยห้องฝั่งด้านบนจากในแปลนนะครับทุกคนจะเป็น two bedroom ขนาด64 ตารางเมตรไซส์ค่อนข้างใหญ่เลยระเบียงเนี่ยหันรับกับวิวรถไฟฟ้าแล้วก็ซิตี้วิวด้วยนะครับทุกคนส่วนห้องทางด้านล่างในแปลนเนี่ยจะเป็นขนาด56 ตารางเมตรครับทุกคนจุดเด่นคือมีระเบียง2ทิศเลยแล้วก็รับวิวเปิดโล่งทั้งคู่ด้วยเป็นวิวรถไฟฟ้าฝั่งนึงอีกฝั่งนึงเป็นซิตี้วิวหันไปทางตัวเดอะมอลล์บางแคก็ค่อนข้างโล่งเช่นเดียวกันครับส่วนข้อจำกัดของ two bedroom ทั้ง2 type นี้ทุกคนก็คือว่าห้องเขาเนี่ยจะอยู่ด้านหน้าโครงการเนาะซึ่งจะหันไปทางทิศใต้อาจจะร้อนแดดบ่ายหน่อยโดยเฉพาะห้อง56 ตารางเมตรเนี่ยแต่เป็นมองว่าคุ้มค่ากับตำแหน่งและก็วิวที่ได้รับครับทุกคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นห้องหน้ากว้างๆแบบนี้ด้วยแล้วเนี่ยค่อนข้างคุ้มเลยโอเคครับทุกคนก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับทั้ง2โครงการเดอะพาร์คแลนด์เพชรเกษม56และสุภาลัยเวอร์เรนด้าภาษีเจริญทุกคนรายละเอียดของทั้ง2โครงการเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆเลยแล้วก็แบบห้องแปลนห้องเนี่ยเยอะมากๆอาจจะพูดไม่หมดทุกส่วนนะครับทุกคนแต่ว่าอยากให้ทุกคนเห็นภาพรวมของทั้ง2โครงการว่าเขามีรายละเอียดแตกต่างกันอย่างไรมีความแตกต่างมีข้อดีข้อจำกัดแตกต่างกันอย่างไรบ้างซึ่งเราหวังว่ามันจะช่วยได้นะครับสำหรับคนที่ลังเลอยู่ว่าจะเอาโครงการไหนดีห้องแบบไหนดีนะครับทุกคนสุดท้ายนี้ก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิป
ลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับแล้วก็รีวิวหน้าเนี่ยเราจะพาทุกคนไปเปรียบเทียบคอนโดไหนทำเลไหนกันก็รอติดตามครับส่วนใครที่เลือกห้องแล้วดูห้องแล้วแต่ว่าเป็นห้องแบรนด์อื่นไทป์อื่นเนี่ยและยังสงสัยอยู่ก็สามารถที่จะทักอินบ็อกซ์เพจคอนโดนิวของเราหรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ